เรื่องแรกที่เราจะคุยกันก็คือการประกันคุณภาพการศึกษาคืออะไรนะอย่างที่เล่าว่าอะไรคะในส่วนที่ท่านอาจารย์เขียนมาก็สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจของเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาแต่ตอนนี้จะลองพูดกันให้เจาะลึกเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะว่าคำว่าประกันเนี่ยมันคืออะไรประกันคือการรับรองคือการให้ความเชื่อมั่นนะเช่นผู้ร้ายจับเด็กมาเป็นตัวประกันนะเขาจับเด็กมาเป็นตัวประกันเพราะเขาเชื่อมั่นว่าถ้าเขาเอาเด็กตัวเล็กๆนี่มาไว้ในอ้อมแกะกอดเขาไว้อย่างนี้เนี่ยเขาจะไม่ถูกจับเขาจะไม่ถูกทำร้ายเขาเชื่อมั่นว่าเด็กจะเป็นอะไรคะเกราะป้องกันให้เขาได้นะเราประกันชีวิตเพราะเราเชื่อมั่นว่าเราจะไม่ตายหรือเปล่าคะไม่ใช่เราประกันชีวิตเพื่อเราเชื่อมั่นว่าหากแม้นว่าชีวิตมันสิ้นสูญเพราะไม่มีใครบอกได้ความตายมาไม่ได้โดยลำดับแต่เราประกันชีวิตเพื่อที่จะเชื่อมั่นได้ว่าภารกิจอันใดที่เราควรต้องทำภารกิจใดที่เรายังอยากจะทำอยู่แม้ว่าชีวิตนี้สิ้นสูญก็จะมีคนมาทำแทนใช่ปะคะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกที่จะไปประกันชีวิตกับบริษัทประกันที่ให้ความเชื่อมั่นกับเราว่าเขาจะจ่ายอะไรให้เราคะเบี้ยประกันให้เราแน่เราประกันสุขภาพเพราะเราจะไม่เจ็บป่วยใช่ปะคะไม่ใช่ประกันสุขภาพก็อาจจะป่วยได้แต่เราเชื่อมั่นว่าถ้าเราประกันสุขภาพเราไม่ต้องห่วงเรื่องของเงินมารักษาใช่หรือไม่ใช่คะนะเพราะฉะนั้นนั่นคือความหมายของคำว่าประกันนะคือการให้ความเชื่อมั่นหรือให้ความอะไรคะรับรองได้ว่าถ้าใช้ครีมแบบนี้7 วันหน้าเด้งแน่นอนนะคุณเชื่อหรือเปล่าคะเขารับรองมาอย่างนี้เราก็ต้องถามว่าใครรับรองใช่ปะคะเพราะฉะนั้นคนรับรองสำคัญหรือไม่สำคัญคะสำคัญถ้าเราบอกว่าเราในฐานะอาจารย์โรงเรียนมัธยมสาธิตรับรองว่าเด็กมาโรงเรียนสาธิตต้องเก่งดีและมีความสุขความเชื่อมั่นระดับไหนคะนะคะถ้าเป็นบอกสมส.รับรองระดับไหนคะอธิการบดีมนเรศวรรับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยอื่นๆในประเทศไทยรับรองความเชื่อมั่นต่างกันไหมคะต่างกันโอเคนะคะเพราะฉะนั้นชัดเจนนะคะสำหรับความหมายของการอะไรคะประกันคำว่าคุณภาพประกันคุณภาพหมายถึงอะไรคุณภาพหมายถึงความดีความงามและความเป็นเลิศฟังแล้วมันเป็นนามธรรมนี่อาจจะจับต้องได้แล้วถ้าคุยกันเท่าไหร่คือความดีเท่าไหร่คือความงามอย่างไรงามเมื่อเช้าส่องกระจกดิฉันก็พยายามบอกตัวเองว่างามแล้วนะพยายามบอกตัวเองพออาจารย์สุภานีมาอาจารย์สุภานีบอกว่าผมนะหวียังแปลว่างามยังคะเนี่ยยังแปลว่าเราบอกเรางามแต่อาจารย์สุภานีบอกเรางามยังคะยังแปลว่าความงามนี้มาตรฐานเหมือนกันไหมคะเกณฑ์เหมือนกันไหมคะเห็นเหมือนกันไหมคะอาหารอร่อยอยู่ที่คนกินจริงปะคะคนงามนั้นคือใครคะแฟนเราคือตัวเรานะแฟนที่แต่งงานมานานๆแล้วก็มักจะเห็นภรรยาไม่ค่อยงามนะท่านอาจารย์เดชท่านจะเห็นอาจารย์ผองามมากตอนที่เริ่มจีบใช่ปะคะแต่นานเข้าก็ทำไมลงคะต้องงามใช่ไหมคะต้องงามนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้หรือเปล่าคะเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันหลายเรื่องเหมือนกันนะคะบางทีเราบอกว่าคุณภาพก็คือคุณลักษณะที่พึงประสงค์นั่นเองพูดให้มันง่ายเข้าไม่ต้องไปเถียงกันว่าดีคืออย่างไรงามคืออย่างไรเป็นเลิศคือเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องการมาตรฐานต้องการเกณฑ์ต้องการข้อตกลงร่วมกันจริงปะคะนะเพราะฉะนั้นคำว่าคุณลักษณะที่พึงประสงค์อะไรคะที่พึงประสงค์เราบอกเราอยากได้เด็กที่เก่งดีมีความสุขแต่ลองเปลี่ยนใหม่ถ้าเราเป็นคนขายยาบ้าเรากำลังฝึกเยาวชนของเราให้ขายยาบ้าเก่งๆ
เราต้องการเก่งแบบไหนคะเก่งแบบไหนคะจะเหมือนเด็กโรงเรียนมัธยมสาธิตไหมคะเนี่ยมันคงคนละอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกว่าเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ก็ต้องมีการกำหนดอีกใช่หรือไม่ใช่คะกำหนดไหมคะกำหนดใครกำหนดคะมันก็ต้องบอกว่าเรากำหนดได้ไหมคะตัวเราก็กำหนดได้ใช่ไหมคะโรงเรียนของเราก็กำหนดได้ประเทศชาติก็อะไรคะกำหนดได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของความหมายของคุณภาพก็ยังจะต้องมีเกณฑ์มันเกี่ยวเพราะฉะนั้นประกันคุณภาพเป็นเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับการรับรองใช่ปะคะเกี่ยวข้องกับการมีเกณฑ์พิจารณาร่วมกันนะที่เห็นชอบร่วมกันดีร่วมกันจริงหรือไม่จริงจริงปะคะจริงปะคะประกวดนางงามเนี่ยแต่ก่อนนางงามจะต้องรักเด็กรักธรรมชาติชอบกินข้าวกับน้ำพริกใช่ปะคะตอนนี้เนี่ยนางงามเป็นอย่างนั้นปะคะนางงามต้องสูงนะคะนางงามต้องพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ปะคะนางงามต้องอะไรคะเป็นอะไรที่เหมือนเดิมไหมคะไม่เหมือนเดิมนางงามตัวเตี้ยๆไม่เอานะต้องอะไรคะเป็นอีกอย่างเพราะฉะนั้นเกณฑ์อันนี้เปลี่ยนได้ไหมคะเปลี่ยนได้นะคะเพราะฉะนั้นการประกันคุณภาพการศึกษามันถ้าเราเอามาสรุปแล้วมันหมายถึงอะไรมันก็จะหมายถึงการสร้างความมั่นใจการสร้างความมั่นใจนั้นมันสร้างได้จากไหนสร้างจากการดำเนินกิจกรรมใดๆการดำเนินการกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของเรานั้นมันทำให้เกิดความมั่นใจใครมั่นใจคนที่เข้ามาใช้บริการของการศึกษานั่นแหละนับไปตั้งแต่ผู้ปกครองนับไปตั้งแต่ชุมชนนับไปตั้งแต่สังคมประเทศชาติของเราว่าสิ่งที่สถานศึกษากำหนดเอาไว้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะสอนให้นักเรียนของเราเป็นอย่างไรเนี่ยนะได้มาเป็นคุณลักษณะที่อะไรคะพึงประสงค์จริงๆนะเพราะฉะนั้นคำว่าผลผลิตของการจัดการศึกษาก็คือใครนั่นเองคะนักเรียนของเรานั่นเองนะนักเรียนของเราต้องมีคุณภาพที่พึงประสงค์และเราบอกแล้วว่าพึงประสงค์เราพึงประสงค์เขานี่มันไม่ค่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นพึงประสงค์ตอนนี้พูดง่ายๆก็คือต้องเป็นไปตามพันธกิจของอะไรคะสถานศึกษานะเพราะฉะนั้นสถานศึกษาทุกแห่งมีอะไรคะมีปรัชญามีวิสัยทัศน์มีการกำหนดอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตัวเองนั่นแหละคือผลผลิตของเราก็ต้องได้ตามนั้นหรือเปล่าคะต้องการตามนั้นนะประเทศชาติของเราต้องการเยาวชนที่จะไปสร้างชาติต่อไปต้องเป็นคนเก่งคนดีคนมีความสุขเพราะฉะนั้นการคุณลักษณะที่พึงประสงค์ต้องเก่งดีมีความสุขด้วยไหมคะด้วยนะเรื่องราวของเก่งดีมีความสุขเป็นระดับชาติใช่ปะคะระดับโรงเรียนมีไหมคะมีนะคะสิ่งเกณฑ์ต่างๆมาตรฐานเหล่านี้ที่เราพูดก็จะต้องหลอมรวมเข้าไปอยู่ในพันธกิจของอะไรคะโรงเรียนด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการประกันคุณภาพการศึกษานั่นหมายถึงว่าโรงเรียนได้ทำการใดๆแล้วเพื่อให้ผู้ปกครองเพื่อให้ประเทศชาติได้เข้าใจว่านักเรียนของตัวเองจะเป็นไปตามที่ตั้งใจเอาไว้จริงไม่จริงคะจริงนะคะ